สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยพบกับดิฉันจรูนศรีจินสารป้าจิ๋มนะคะซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทางแรกก็คือระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1,521 กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง 919นอกจากนี้ก็ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานีด้วยนะคะก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังเราได้ค่ะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับแพทย์เตือนนะคะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเสี่ยงอันตรายจากแก๊สรั่วแนะเปิดพัดลมระบายอากาศทุกครั้งค่ะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าสถานประกอบการที่พักในสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะคะยังมีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สก็เพื่อให้บริการกับนักท่องเที่ยวเนื่องจากติดตั้งได้ง่ายไม่ต้องเดินระบบไฟฟ้าแล้วก็มีราคาถูกแต่บางแห่งก็มีการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะหรือไม่มีการบำรุงรักษาด้วยค่ะจึงอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ค่ะเนื่องจากเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สทำงานนะคะโดยใช้ออกซิเจนในการเผาไหม้เพื่อทำให้เกิดความร้อนในขณะเดียวกันก็จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะซึ่งเป็นก๊าซพิษออกมาด้วยหากเกิดการรั่วไหลแล้วก็มีการสูดดมเข้าไปในปริมาณที่มากก็จะส่งผลให้ร่างกายขาดออกซิเจนค่ะเกิดกับอาการวิงเวียนศีรษะปวดหัวมึนงงหน้ามืดหายใจลำบากคลื่นไส้อาเจียนซึมหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะโดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุดก็คือเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวก็อย่างเช่นพวกคนที่เป็นโรคหัวใจโรคโลหิตจางหอบหืดถุงลมโป่งพองความดันโลหิตสูงค่ะด้านนายแพทย์สุวรรณชัยกล่าวต่อไปว่าผู้ประกอบการสถานที่พักที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สนะคะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยค่ะ 1. เราต้องเลือกทำน้ำอุ่นที่ได้มาตรฐานแล้วก็บำรุงรักษาให้ถูกต้องปลอดภัยตรวจสอบคุณภาพตามที่กำหนดในคู่มือใช้งานสม่ำเสมอด้วย 2. ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำที่มีพื้นที่กว้างเพียงพอมีช่องลมหรือช่องระบายอากาศไม่น้อยกว่า10%ของพื้นที่ที่ห้องนะคะหรือมีพัดลมระบายอากาศประตูห้องน้ำมีช่องระบายอากาศด้านล่างแล้วก็สามารถเปิดจากข้างนอกได้ค่ะ 3. ก็ควรติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้นอกห้องนะคะถังแก๊สต้องตั้งบนพื้นราบแล้วก็มีอากาศถ่ายเท 4. ควรแจ้งผู้เข้าพักให้ทราบถึงอันตรายและวิธีการใช้งานโดยติดป้ายเตือนไว้อย่างชัดเจนทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษว่าให้เปิดพัดลมระบายอากาศทุกครั้งนะคะที่ใช้งานแล้วก็ติดตั้งสวิตช์พัดลมให้พ่วงกับสวิตช์ไฟฟ้าแสงสว่างก็เพื่อป้องกันการลืมเปิดพัดลมระบายอากาศค่ะ 5. ก็ตรวจสอบระบบระบายอากาศในสถานที่ที่พักโดยเฉพาะในห้องน้ำนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวผู้เข้าพักก็ควรเปิดพัดลมระบายอากาศทุกครั้งที่อาบน้ำค่ะในกรณีที่มีการใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สติดต่อกันหลายคนนะคะให้เปิดพัดลมระบายอากาศแล้วก็เปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้หลังการใช้งานอย่างน้อย 10-15 นาทีค่ะก่อนที่จะมีการใช้งานนะคะในรายถัดไปส่วนกรณีไม่มีพัดลมระบายอากาศหรือพัดลมระบายอากาศไม่ทำงานหรือไม่มีช่องระบายอากาศก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สแต่หากจำเป็นต้องใช้ก็อาจเลือกวิธีการเช็ดตัวแทนในการอาบน้ำนะคะซึ่งจะใช้เวลานานกว่าทางนี้กลุ่มเสี่ยงควรมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดขณะอาบน้ำนอกจากนี้ก็ควรสังเกตอาการด้วยนะคะที่อาจเกิดขึ้นอย่างเช่นวิงเวียนศีรษะหน้ามืดหายใจลำบากหากมีอาการดังกล่าวนะคะก็ควรรีบออกจากห้องน้ำแล้วก็ขอความช่วยเหลือทันทีหรือหากได้กลิ่นแก๊สผิดปกติเราก็ควรรีบเปิดประตูปิดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็รีบออกจากห้องน้ำค่ะแล้วก็แจ้งผู้เกี่ยวข้องทันทีหากพบผู้ป่วยที่หมดสตินะคะในห้องน้ำเราก็ควรรีบให้การช่วยเหลือโดยนำผู้ป่วยไปยังพื้นที่ที่โล่งที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็รีบโทรสายด่วนด้วยนะคะ1669ค่ะขอพักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับช่วงที่2ของรายการค่ะ